ในแถมเป็นลูกชายคนโตของผู้ใหญ่ถุงเขามั่นใจมาตลอดว่าเมื่อพ่อเขาตายเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนต่อไปดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตแบบมีระเบียบไม่เกเรเหลวไหลพยายามทำให้ชาวบ้านเห็นว่าเขานั้นเหมาะที่จะรับตำแหน่งผู้นำของชาวบ้านต่อจากผู้เป็นพ่อเมื่อเข้าสู่วัยที่จะมีคู่ครองพ่อของนายแถมก็ไปสู่ขอลูกสาวแม่ค้าในตลาดคนหนึ่งมาให้ภรรยาของนายแถมมีชื่อว่าน้อยเป็นคนขยันขันแข็งเมื่อแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้ก็ดูแลพ่อแม่ของสามีเป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดงานนอกไม่ขาดงานในก็ไม่เสียเรียกว่านอกจากช่วยสามีดูแลบ้านเรือนและพ่อกับแม่แล้วเธอยังช่วยเขาทำไร่ทำนาอีกด้วยน้อยจึงเป็นที่รักของพ่อแม่สามีรวมถึงพี่น้องของสามีทุกคนเมื่อพี่น้องของนายแถมมีอายุเหมาะสมต่างคนก็แต่งงานแต่งการออกไปสร้างครอบครัวของตัวเองโดยที่ผู้ใหญ่ถุงผู้เป็นพ่อได้แบ่งที่ดินให้ไปทำกินอย่างเท่าเทียมกันดังนั้นบ้านของนายแถมจึงไม่มีการทะเลาะกันเรื่องแย่งสมบัติระหว่างพี่น้องแต่อย่างใดเมื่อสามีเป็นลูกคนเดียวที่อยู่ในบ้านน้อยก็ต้องเข้ามาดูแลทุกอย่างเองและพ่อแม่สามีก็ไว้ใจให้นางจัดการเรื่องเงินทองในบ้านได้ตามสะดวกเพราะเห็นแล้วว่าน้อยเป็นคนซื่อสัตย์ไม่กินนอกกินในเมื่อลูกๆของน้อยและนายแถมเติบโตพวกเขาก็ไปช่วยงานในไร่นาด้วยความขยันขันแข็งทุกคนเวลาผ่านไปผู้ใหญ่ถุงพ่อของนายแถมก็ล้มเจ็บและไม่นานนักก็จากไปสร้างความเสียใจให้กับลูกเมียและญาติมิตรรวมถึงชาวบ้านเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ใส่ใจดูแลสารทุกข์สุขดิบของลูกบ้านดูแลกันอย่างยุติธรรมใครมีเรื่องเดือดร้อนหรือทะเลาะกันผู้ใหญ่ถุงก็จะตัดสินให้อย่างเป็นธรรมทุกครั้งดังนั้นในงานศพของผู้ใหญ่ถุงจึงมีแต่คนมาร่วมงานแสดงความอาลัยรักกันอย่างมากมายเมื่อผู้ใหญ่บ้านคนเก่าตายลงก็เท่ากับตำแหน่งว่างในสมัยนั้นในแถบชนบทการเลือกผู้นำหมู่บ้านส่วนมากก็คล้ายๆกับการสืบทอดตำแหน่งทางสายเลือดไม่ได้มีการเลือกตั้งแต่อย่างใดดังนั้นในแถมจึงได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านต่อจากบิดาตามที่เขาได้แอบวาดหวังเอาไว้พอได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคราวนี้พอไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเรียกเขาว่าผู้ใหญ่แถมมีคนนับหน้าถือตาได้ไปประชุมกับคนของหลวงเพื่อรับทราบเรื่องประกาศของทางการจากนั้นก็นำมาถ่ายทอดให้กับลูกบ้านให้ได้รับรู้ต่อไปการได้ออกไปพบผู้คนมากหน้าหลายตาก็เหมือนทำให้โลกของนายแถมกว้างขึ้นได้รู้จักกับคนมียศมีตำแหน่งและพ่อค้าวานิชที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนเหล่านั้นนายแถมจึงทำตัวหน้าใหญ่ใจโตไปไหนก็มักจะแสดงความใจกว้างด้วยการเลี้ยงอาหารพวกคนมียศมีตำแหน่งแทบทุกครั้งยิ่งทำให้เขาได้รับการชื่นชมมากขึ้นไปอีกถึงความใจกว้างและใจถึงนอกจากได้ไปประชุมงานของหลวงแล้วนายแถมก็ยังต้องไปร่วมงานบวชงานแต่งอยู่ตลอดเรียกว่าเดือนหนึ่งนั้นนายแถมต้องแต่งตัวหล่อไปร่วมงานบุญงานบวชหลายต่อหลายครั้งเวลาที่ไปงานจะน้อยหน้าใครหรือน้อยหน้าผู้ใหญ่หมู่บ้านอื่นก็ไม่ได้นายแถมก็ต้องมอบเงินร่วมบุญกับเจ้าภาพทุกครั้งไปแถมยังเป็นจำนวนเงินไม่ใช่น้อยเพราะไม่อยากน้อยหน้าผู้ใหญ่บ้านหรือคนมีตำแหน่งคนอื่นๆที่มาร่วมงานดังนั้นชื่อเสียงในเรื่องความเป็นคนใจใหญ่ของผู้ใหญ่แถมยิ่งเป็นที่พูดถึงมากขึ้นไปอีกเวลาใครจะจัดงานบุญไม่ว่าจะงานบวชงานแต่งหรืองานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้องรีบเดินทางมายังเรือนหลังโตของผู้ใหญ่แถมเพื่อมาเรียนเชิญให้เขาไปร่วมงานบางรายที่ลูกชายจะบวชก็ถึงขั้นพาลูกชายมาหาแล้วก็ยกพานขอกราบลาอุปสมบทรวมถึงมีกรรไกรมาให้ผู้ใหญ่แถมตัดผมปลงผมให้เสียด้วยนางน้อยที่เฝ้าดูสามีมาพักใหญ่
ก็เริ่มเห็นเขาลางที่น่ากังวลแล้วเพราะลำพังเงินเดือนผู้ใหญ่นั้นไม่ได้มากมายอะไรเงินค่าเช่าที่นาก็ได้เป็นรายปีเงินทองที่พ่อแม่สามีเคยเก็บเอาไว้ก็เริ่มร่อยหรอเพราะนายแถมใช้เงินชนิดที่เรียกว่าถลุงเงินเลยก็ว่าได้คืนปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปนางกลัวว่าเงินทองจะหมดเข้าสักวันแม้จะไม่ถึงขั้นต้องขายที่นาแต่เงินก็เริ่มจะตึงมือเข้าไปทุกวันแล้วฉันว่าจะกลับไปเปิดร้านขายอาหารในตลาดอีกครั้งน่ะพี่แถมวันหนึ่งนางน้อยเอ่ยกับสามีซึ่งแน่นอนว่าเมื่อผู้ใหญ่แถมได้ยินก็รีบปฏิเสธและออกปากห้ามทันทีไม่ได้จะไปขายของได้ยังไงเดี๋ยวใครๆได้พากันเอาไปพูดให้สนุกปากว่าผู้ใหญ่แถมคงจะไม่มีเงินแล้วแน่ๆเมียถึงได้กลับไปเป็นแม่ค้าในตลาดอีกใครจะพูดก็ช่างเขาสิปากท้องเราทำไมจะต้องไปฟังคนอื่นเอ๊ะแม่น้อยนี่ก็พูดเหมือนกังวลเรื่องปากท้องยังกับว่าเงินทองบ้านเราขาดมือถึงได้ต้องออกไปค้าขายตากแดดหน้าดำอยู่ในตลาดพอสามีพูดแบบนี้นางน้อยแทบจะอยากตะโกนออกไปว่าก็เงินขาดมือแล้วน่ะสิถึงได้จะไปเป็นแม่ค้าแต่ก็ไม่อยากทะเลาะกับสามีเธอจึงเอาน้ำเย็นเข้าลูบเงินทองเรายังไม่ถึงขั้นขาดมือหรอกพี่ผู้ใหญ่แต่การที่เราไปขายของทำให้เรามีเงินเข้ามือทุกๆวันมันไม่ดีหรือแต่ละเดือนพี่ต้องไปช่วยงานบุญงานบวชชาวบ้านตั้งเท่าไหร่ถ้าพี่ให้ฉันไปขายของก็เท่ากับฉันหาเงินมาให้พี่เอาไปไว้ช่วยงานชาวบ้านยังไงล่ะเราจะได้ไม่ต้องไปเอาเงินเก็บหรือเงินค่าเช่าที่นามาจ่ายแบบนี้ไม่ดีหรือพี่พอฟังนางน้อยผู้เป็นภรรยาหวานล้อมแล้วผู้ใหญ่แถมก็เริ่มคล้อยตามเมื่อนางน้อยเห็นว่าสามีอ่อนลงแล้วจึงรีบพูดต่อพี่ไม่ต้องกลัวนะว่าฉันไปขายของที่ตลาดแล้วจะไม่มีคนดูแลความเรียบร้อยในบ้านไม่มีคนดูแลแม่ของพี่ตอนนี้ลูกๆเราก็โตพอที่จะพึ่งพาอาศัยได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวฉันให้อนงมันคอยดูแลย่าเองนางน้อยเอ่ยถึงอนงลูกสาวคนกลางที่เรียบร้อยและเป็นแม่บ้านแม่เรือนถ้าแม่น้อยยืนยันว่าจะเอาอย่างนั้นก็ตามใจในที่สุดผู้ใหญ่แถมก็อนุญาตให้นางน้อยไปขายของในตลาดได้ร้านขายของของน้อยนั้นไม่ใช่ร้านเล็กๆแต่เป็นร้านใหญ่พอสมควรเธอขายของชำและของเบตเตเล็ดหลายๆอย่างเรียกว่าหากลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเธอลูกค้าก็จะได้ครบหมดทั้งข้าวสารกะปิน้ำปลาน้ำตาลแป้งและของอื่นๆอีกมากมายหรือของใช้ในครัวเรือนใดที่จำเป็นร้านของนางน้อยก็มีขายทุกอย่างโชคดีที่เธอมีต้นทุนดีจึงสามารถหาของมาวางขายได้อย่างครบครันเมื่อของชิ้นใดขายหมดก็จะมีของมาเติมโดยไม่ขาดเมื่อมีของครบถ้วนลูกค้าก็พากันพูดปากต่อปากว่าให้มาซื้อของชำที่ร้านของนางน้อยเพราะมาร้านเดียวก็ไม่ต้องไปหาซื้อของจากร้านอื่นอีกดังนั้นกิจการร้านชำของนางน้อยจึงดีวันดีคืนทำเงินให้เธอเป็นกอบเป็นกำยิ่งขายดีน้อยก็ยิ่งเพลิดเพลินกับการค้าขายจนลูกสาวลูกชายต้องมาช่วยกันแทบทุกคนยกเว้นก็แต่ลูกชายคนโตที่ต้องไปดูแลงานในนาและอนงที่ต้องดูแลบ้านดูแลย่าการที่นางน้อยสนุกกับการค้าขายนั้นทำให้เริ่มห่างจากผู้ใหญ่แถมผู้เป็นสามีผู้ใหญ่แถมเองพอมีเงินจากทางภรรยาเข้ามาก็ทำให้เงินคล่องมือมากขึ้นนั่นยิ่งทำให้เขาออกงานมากขึ้นไปอีกแต่ละงานก็จะให้เงินร่วมบุญเป็นจำนวนไม่น้อยและการที่นางน้อยผู้เป็นภรรยาไม่ค่อยได้ออกงานบุญคู่กับเขาก็ยิ่งทำให้เขาดูเนื้อหอมในหมู่สาวแก่แม่ม่ายเพิ่มมากขึ้นในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่งผู้ใหญ่แถมได้เจอกับนางสำลีแม่ค้าขนมหวานที่ตลาดบ้านใต้โดยที่นางสำลีนั้นได้นำขนมหวานหลากหลายชนิดมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยเมื่อต่างฝ่ายต่างได้เจอหน้าได้พูดจาปราศัยกันก็เกิดถูกชะตาต้องใจกันขึ้นจากงานนั้นทั้งสองก็ได้เจอกันในงานบุญอื่นๆอีก
เพราะเจ้าภาพมักจะว่าจ้างให้นางสำลีทำขนมไปไว้แจกแขกเรือและทำบุญถวายพระทั้งสองจึงยิ่งสนิทกันมากขึ้นชื่อว่าแม่ไม้ใครๆก็ว่าหอมเหมือนกระดังงาลนไฟผู้ใหญ่แถมเองก็หลงเสน่ห์แม่ไม้สาวอย่างนางสำลีจนถอนตัวไม่ขึ้นสุดท้ายทั้งสองก็แอบได้เสียและคบหากันแบบลับๆเวลาไปงานบุญที่ไกลจากบ้านของผู้ใหญ่แถมนางสำลีก็มักจะได้ออกงานร่วมกับผู้ใหญ่แถมบ่อยครั้งงานสองงานไม่เท่าไหร่แต่พอเริ่มหลายงานเข้าคนก็เริ่มเอาไปซุบซิบนินทาไม่นานนักเรื่องก็มาเข้าหูนางน้อยเข้าจนได้เพราะตลาดนั้นถือเป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนได้มาพบปะพูดคุยกันอย่างกว้างขวางประกอบกับพฤติกรรมของสามีที่ดูแปลกๆมาพักใหญ่ทั้งออกงานบ่อยและบางครั้งก็ไม่กลับมานอนที่บ้านก็ยิ่งเหมือนเป็นสิ่งยืนยันว่าข่าวลือที่ผู้ใหญ่แถมแอบคบหากับนางสำลีเป็นเรื่องจริงดังนั้นนางน้อยจึงขอคุยกับสามีชาวบ้านเขาลือกันให้ทั่วตลาดว่าพี่ผู้ใหญ่แอบคบหาอยู่กับนางสำลีแม่ค้าขนมหวานตลาดบ้านใต้มันเรื่องจริงหรือเปล่าพี่ผู้ใหญ่แถมสะดุ้งไปนิดหน่อยแต่ก็รีบพูดกลบเกลื่อนจริงที่ไหนกันชาวบ้านก็พูดไปเรื่อยเหมือนที่ใครๆเขาว่าปากคนยาวกว่าปากกานั่นแหละแม่น้อยก็อย่าไปสนใจฟังคำคนนักเลยไม่มีใครอยากเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองหรอกนี่คงเห็นว่าแม่น้อยขายดีประสบความสำเร็จละสิถึงได้หาเรื่องมาพูดให้แม่น้อยกลุ้มใจยังไงฉันก็รักแม่น้อยกับลูกๆอยู่แล้วไม่คิดนอกใจดอกผู้ใหญ่แถมว่าอย่างนั้นแล้วก็เข้ามากอดเอาใจคนเป็นเมียแต่นางน้อยก็ยังไม่หายคลางแคลงใจอยู่ดีนางน้อยรอให้สามีตายใจแล้ววันหนึ่งก็ไปปรากฏตัวในงานบวชที่ต่างหมู่บ้านแบบไม่ให้สามีได้รู้ที่งานนั้นนางเห็นว่าสามีของตัวเองกำลังนั่งคู่กับนางสำลีแม่ค้าขนมหวานที่วันนี้แต่งตัวสะสวยด้วยผ้าไหมผืนงามกับเสื้อลูกไม้แสนสวยดูท่าแล้วคงราคาแพงไม่น้อยนางน้อยเดินเข้าไปหาสามีแล้วทำหน้าซื่อไม่รู้ไม่ชี้อะไรจากนั้นก็นั่งลงข้างๆสามีทันทีทำให้ผู้ใหญ่แถมตาเหลือกตกใจรีบหันมาเอ่ยถามอ้าวแม่น้อยจะมาร่วมงานทำไมไม่บอกกันก่อนจะได้ออกมาจากบ้านพร้อมกันไม่เป็นไรจ้ะทีแรกฉันก็คิดว่าจะมาไม่ได้คิดว่าที่ร้านจะยุ่งเลยไปดูร้านค้าที่ตลาดมาก่อนพอเห็นว่าลูกๆดูแลร้านได้แล้วก็เลยกลับบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ตามพี่มาที่หลังนี่แหละนางน้อยว่าอย่างนั้นมือก็พนมฟังพระสวดตาก็เหลือบมองไปทางนางสำลีแต่ปากนั้นพูดกับสามีนางสำลีนั้นหน้าเจือนไปทำอะไรไม่ถูกส่วนผู้ใหญ่แถมก็เหมือนคนกำลังจะจมน้ำตายเพราะไม่รู้ว่านางน้อยจะอาละวาดขึ้นตอนไหนเมื่อกลับถึงบ้านนางน้อยก็ยื่นคำขาดให้สามีเล่าความมาให้หมดว่าแอบคบหากับนางสำลีมานานแค่ไหนผู้ใหญ่แถมสารภาพหมดเปลือกว่าคบหากับนางสำลีมาร่วม2 ปีแล้วและนางสำลีก็กำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่นางน้อยได้ฟังแล้วก็เจ็บปวดเป็นอย่างมากออกปากให้สามีเลือกว่าจะอยู่กับลูกเมียฝั่งไหนผู้ใหญ่แถมอึกอักเลือกไม่ถูกแต่พอนึกได้ว่าตนเองกำลังจะมีลูกเล็กๆกับนางสำลีทั้งนางสำลีก็ยังสาวและสะสวยกว่านางน้อยเมียแรกสุดท้ายด้วยความหลงก็เลยตัดสินใจเลือกนางสำลีแม้จะเสียใจที่สามีคู่ทุกข์คู่ยากเลือกเมียใหม่แต่นางน้อยก็ไม่ร้องไห้ให้ผู้ใหญ่แถมได้เห็นนางบอกกับลูกในเรื่องนี้แล้วก็ให้ลูกๆตัดสินใจเองว่าจะอยู่ที่บ้านปู่ย่าต่อไปหรือจะอยู่กับแม่เพราะคิดว่าต่อไปผู้ใหญ่แถมคงพานางสำลีมาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่นี้อย่างไม่ต้องสงสัยลูกๆทุกคนเลือกไปอยู่กับนางน้อยเหลือแต่เพียงอนงที่เป็นห่วงย่าแต่ก็ไม่อยากอยู่เจอหน้านางสำลีเมียใหม่ของพ่อในขณะที่อนงกำลังลังเลอยู่นั่นเองนางมาลีผู้เป็นย่าก็ออกมาจากห้อง
แล้วยื่นคำประกาศสิทธิ์ทันที ไอ้แถมไอ้ลูกไม่รักดี มีเมียมีลูกดีอยู่แล้วยังเสือกไปนอกใจหาเมียเด็กอีกหรือไอ้ลูกมากมึงไปอยู่กับมันโน่นอย่าพามันมาบ้านกูให้หลานกับสะใภ้กูต้องสะเทือนใจนะเมื่อแม่เอ่ยมาแบบนั้นผู้ใหญ่แถมก็อ้าปากค้างไม่คิดว่าตนเองจะเป็นฝ่ายถูกไล่ออกจากบ้านเสียเองฉันเป็นลูกแม่นะแม่จะมาไล่ฉันอย่างนี้ไม่ได้ทำไมจะไล่ไม่ได้กูเป็นแม่มึงสะใภ้กูก็มีแค่แม่น้อยคนเดียวถ้ามึงอยากได้เมียใหม่ก็หอบผ้าไปอยู่กับมันโน่นที่ดินที่ปลูกบ้านผืนนี้พ่อมึงยกให้กูจะให้ใครอยู่หรือจะไล่ใครไปก็ได้ไปเดี๋ยวนี้เลยผู้ใหญ่แถมเถียงไม่ออกได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นแล้ววันรุ่งขึ้นก็หอบเสื้อผ้าไปอยู่อาศัยกับนางสำลีเมียใหม่ของเขาที่ตลาดบ้านใต้ข่าวลือเรื่องผู้ใหญ่แถมหย่าเมียแต่งเพราะหลงเมียใหม่ที่เป็นแม่ม่ายถูกพูดถึงกันไปทั่วทำให้นายแถมไม่กล้าไปออกงานบุญงานบวชที่ไหนอีกแล้วส่วนร้านขนมของนางสำลีตอนนี้ก็ขายไม่ดีเหมือนเก่าต่างคนต่างนึกชิงชังรังเกียจในพฤติกรรมของนางไม่นานนักร้านก็ต้องปิดตัวลงผู้ใหญ่แถมก็เลยขายที่ดินมรดกที่ได้รับจากบิดามาแล้วเอาเงินมากินใช้ในบ้านกับนางสำลีแต่ก็ยังคงออกงานบุญบ้างเหมือนเดิมและยังคงพยายามรักษาความหน้าใหญ่ใจโตเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสุดท้ายเงินที่ได้จากการขายที่ดินก็หมดลงจนได้เมื่อเงินหมดนางสำลีก็ไปติดผู้ชายคนใหม่คราวนี้เป็นพ่อค้าที่มีเขียงหมูอยู่ที่อีกตลาดส่วนในแถมเมื่ออายุมากขึ้นก็เกิดล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์เดินเหินไม่ถนัดได้แต่นั่งถัดไปจึงต้องสละตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านก็เลือกคนอื่นขึ้นมารับตำแหน่งแทนเมื่อไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งหน้าตาชื่อเสียงนายแถมก็ไม่ต่างอะไรกับคนไร้ค่าวันๆก็โดนนางสำลีด่าทอไม่หยุดขับไล่ให้เขาไปตายบ้างไปอยู่ที่วัดบ้างเพราะนางไม่อยากเลี้ยงเขาให้เปลืองข้าวสุกอีกแล้วข่าวคราวความเคราะห์ร้ายของผู้ใหญ่แถมรู้มาถึงหูลูกๆของเขาจนได้สุดท้ายลูกๆทุกคนจึงพากันไปรับพ่อมาดูแลเสียเองเพราะนางน้อยก็ยังคงเจ็บใจอยู่กับเรื่องในอดีตที่สามีนอกใจเธอแต่กระนั้นก็ไม่ได้คิดห้ามปรามที่ลูกๆจะไปรับพ่อมาดูแลแต่นางน้อยก็เลือกที่จะออกไปอยู่ที่ตลาดแทนเพราะทำใจที่จะเห็นหน้าอดีตสามีไม่ได้เป็นอันว่าผู้ใหญ่แถมที่ครั้งหนึ่งเคยมีหน้าตามีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านบัดนี้เป็นเพียงชายแก่ที่เจ็บป่วยต้องให้ลูกๆช่วยกันดูแลไม่มีเสียงชื่นชมสรรเสริญจากใครอีกแล้วตัวเขาเองตอนนี้ก็ได้สำนึกแล้วว่าชื่อเสียงและตำแหน่งนั้นเมื่อหมดไปใครๆก็ลืมและไม่นึกถึงอีกแต่ความดีต่างหากที่จะมีแต่คนสรรเสริญชื่นชมและพูดถึงอยู่ตลอดเหมือนที่ชาวบ้านพากันชื่นชมนางน้อยอดีตภรรยาของเขาว่าเป็นคนดีแม้จะเลิกกับสามีแล้วแต่ก็ยังดูแลแม่สามีเป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องซ้ำเมื่อสามีป่วยก็ยังให้ลูกๆไปรับตัวมาดูแลอีกด้วยผู้ใหญ่แถมนั้นได้รับบทเรียนจากการหลงตัวลืมตนหลงชื่อเสียงและหลงหน้าตาของตนเองไปอย่างลึกซึ้งแล้วในช่วงบั้นปลายของชีวิต